วัสดีค่ะครูแอนนะคะจากหน่วยบริการดอนมดแดงวันนี้ครูแอนจะมาสอนภาษาทางสังคมเรื่องการทักทายกับบุคคลอื่นได้อย่างเหมาะสมนะคะการทักทายบุคคลอื่นได้อย่างเหมาะสมเมื่อมีบุคคลอื่นยิ้มทักทายเราจะต้องยิ้มทักทายตอบนะคะแบบนี้นะคะยิ้มทักทายตอบและเมื่อมีบุคคลอื่นโบกมือทักทายเราก็ต้องโบกมือทักทายตอบนะคะถ้ามีเพื่อนหรือใครที่โบกมือทักทายเราก็ต้องทักทายตอบแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเมื่อเราเจอผู้ใหญ่เจอคุณครูหรือว่าเจอบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักเราจะต้องทักทายด้วยการยกมือสวัสดีนะคะอันนี้คือการสวัสดีทักทายบุคคลอื่นได้อย่างเหมาะสมเอาทีนี้ครูจะทวนว่าวันนี้ครูสอนเรื่องอะไรบ้างอันแรกนะคะเมื่อมีบุคคลยิ้มทักทายเราจะต้องทำยังไงคะยิ้มตอบเก่งมากค่ะเมื่อเรายิ้มตอบแล้วถ้าเพื่อนยกมือทักทายเราจะต้องทำยังไงคะทักทายตอบนะคะโบกมือทักทายตอบเมื่อมีคนโบกมือทักทายเรานะคะแล้วเมื่อเราเจอบุคคลอื่นที่เป็นผู้ใหญ่เจอคุณครูเจอคุณพ่อคุณแม่เราจะต้องทักทายด้วยกันสวัสดีถูกต้องค่ะสวัสดีนักเรียนพอจะจำได้ไหมคะมาทวนอีกครั้งนะคะเมื่อมีคนยิ้มให้ทักทายเราก็ต้องยิ้มตอบถูกต้องค่ะเมื่อมีบุคคลอื่นโบกมือให้เราจะต้องทำยังไงคะโบกมือตอบนะคะและเมื่อเจอผู้ใหญ่เจอคุณพ่อคุณแม่เจอคุณครูเราจะต้องยกมือสวัสดีเก่งมากค่ะวันนี้คุณครูก็ได้จบทักษะทางสังคมโดยการแสดงการทักทายบุคคลอื่นได้อย่างเหมาะสมแล้วครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะทำใหม่อีกรอบนึงวันนี้ครูแอนก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องการแสดงการทักทายบุคคลอื่นได้อย่างเหมาะสมเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ